วัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องโค้ชตีสอนอสังหาโดยมือถือเครื่องเดียวนะครับเนาะคือมีคนถามเข้ามานะครับว่าทำเอเจนต์เนี่ย2021เนี่ยยังทันอยู่ไหมนะฮะก็วันนี้จะมาให้ความรู้นิดนึงเนาะว่าการทำในหน้าอสังหา2021เนี่ยยังทันอยู่ไหมเนาะตอบได้เลยนะครับว่ายังทันอยู่นะครับเนาะทันเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันเป็นปัจจัย4นะครับมันเหมือนกับคนเรามันต้องกินข้าวนะครับเนาะทุกวันนี้รถยนต์เราก็ต้องมีนะครับโทรศัพท์เราก็ต้องใช้ในการติดต่อเรื่องงานอย่างหรือโซเชียลต่างๆเนี่ยเราก็จำเป็นต้องใช้นะฮะเช่นอสังหาเหมือนกันเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนเราต้องมีที่อยู่นะครับเศรษฐกิจดีไม่ดีเราก็ต้องเช่าบ้านอยู่เศรษฐกิจดีไม่ดีเราก็ต้องซื้อบ้านนะฮะเราอาจจะมีครอบครัวแล้วลูกหลานเราแตกอันนี้ไปเขาก็ต้องไปหาสร้างครอบครัวนะฮะและอย่างคืออสังหาเนี่ยมันมีจำกัดราคามันโตส่วนกระแสจะสังเกตว่าอสังหาอย่างที่ดินอย่างเงี้ยราคาจะโตส่วนกระแสนะครับเนาะคือคนที่ถืออสังหาที่ดินเนี่ยอันนี้ผมพูดในกรณีที่คนที่มีเงินเย็นแล้วก็ถือนะอันนี้ผมไม่ได้นับรวมว่าคนที่เขาร้อนเงินก็คือหันราคาขายได้ถูกเนาะอันนั้นคือเขาบางทีเขามีความจำเป็นในการที่จะต้องใช้เงินไปเพื่อปลดภาระหนี้แบงค์เขาหรือบางทีอาจจะทางบ้านต้องการใช้เงินพ่อแม่ไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือเราไม่นับอันนี้ผมพูดถึงในสไตล์ของการลงทุนในการถือระยะยาวเนี่ยนะฮะที่ดินเนี่ยคือขึ้นทุกปีนะครับไม่มีลงเนาะคือมันโตส่วนกระแสในช่วงที่โควิดเนี่ยคือราคาก็ยังขึ้นทุกปีนะฮะผมยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณซื้อที่ดิน3 ปีวันนี้อีก3 ปีข้างหน้าราคามันก็ขึ้นนะไม่ราคาไม่เท่าเดิมนะครับเนาะแต่ถ้าคุณซื้อรถยนต์ซื้อมือถือราคาคุณยังมีการเสื่อมสภาพก็ยังขาดทุนอยู่ตอนนี้คุณรู้หรือเปล่าว่านักลงทุนตอนนี้นะฮะฝากไม่ต้องว่านักลงทุนหรอกเราทุกคนเนี่ยหรือคุณก็ช่างเนี่ยตอนนี้ไปฝากแบงก์เนี่ยได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่รู้ไหมคือตอนนี้คือดอกเบี้ยคือแบบ 0.5 หรือ 0.7 ไม่รู้อะคือได้น้อยมากอะแล้วรู้ไหมว่าเงินเฟ้อทุกวันนี้เท่าไหร่ปีหนึ่ง 4% นะถ้าคุณเอาเงินไปฝากสมมติล้านหนึ่งอะคุณดุลเงินเฟ้อ 4% เนี่ยเงิน1 ล้านหายไป 4% ต่อปีนะเงินคุณจะด้อยค่าคือคุณมองเห็นภาพไหมแต่ถ้าคุณมีเงิน1 ล้านคุณไปฝากแบงก์อะคุณคูณด้วย 0.7 ไปดิแสดงว่าเงินคุณมาหักจากเงินเฟ้อเงินคุณก็ยังด้อยค่าเลยเพราะฉะนั้นนักลงทุนเขาก็เลยไม่ลงทุนที่จะฝากแบงก์นะฮะตอนนี้ก็คือเอาไปลงทุนอสังหากันส่วนใหญ่นะฮะเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันไม่ค่อยมีต้นทุนอะไรอย่างซื้อที่ดินซื้อแล้วก็ปล่อยไว้งั้นเนาะไม่ต้องไปรดน้ำที่ดินแล้วก็ไม่มีใครยกไปไหนได้ใช่ไหมฮะอสังหาให้ผลตอบแทนสูงความเสี่ยงต่ำเนาะก็อย่างที่ผมพูดนั่นแหละอย่างซื้อที่ดินเนี่ยผลตอบแทนสูง3 ปี 4 ปีอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ความเสี่ยงต่ำเนาะไม่มีใครขโมยที่ดินคุณไปได้หรอกใช่ไหมฮะเพราะในเรื่องของการซื้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันต้องไปโอนต่อหน้าที่ดินถือเป็นกรรมสิทธิ์เนาะมันไม่เหมือนรถยนต์อ่ะเขาขโมยรถคุณไปขายที่ต่างประเทศหรือชายแดนก็คุณก็แย่ก็ช่วงนี้อสังหาเนี่ยราคาดอกเยอะเนี่ยนักลงทุนซื้อเก็บนะครับเนาะผมจะบอกให้ช่วงนี้มีการติดต่อเข้ามาเยอะเหมือนกันเลยนะฮะว่ามีนักลงทุนเนี่ยก็คือต้องการคอนโดอพาร์ตเมนต์เนี่ยเนาะราคาที่ครึ่งหรือลดดิสคาวน์ใน 50% เนี่ยเขาต้องการซื้อเพื่อว่าอะไรเพื่ออนาคตเนี่ยเพราะว่าโควิดมันไม่ได้เป็นตลอดชีวิตนะครับเนาะยังไงเราทุกคนก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันนะครับเนาะผมก็เลยบอกว่าถ้าอนาคตแล้วเศรษฐกิจมันกลับมาคนเริ่มจับจ่ายใช้สอยนะฮะเนาะครับแล้วก็หัวข้อที่2เนาะผมอยากจะยกเคสตัวอย่างบ้าน15 ล้านที่ผมเพิ่งไปพาลูกค้าไปดูเนาะวันนั้นที่ไปดูมาเนี่ยก็คือมีคนวางจองวันนั้นเลยนะฮะราคา15 ล้านเนี่ยเพราะอะไรฮะทำไมยังมีคนซื้ออ่ะบ้านสวยและทำเลดีนะครับเนาะคือกลุ่มลูกค้าเขาเป็นกลุ่มลูกค้าที่ราคาที่มีเขาเรียกว่าไฮเนาะเขามีกำลังที่จะซื้อสูงนะครับเนาะแล้วก็อยู่ที่ว่าเอเจนต์เนี่ยจะจับกลุ่มลูกค้าถูกไหมเนาะเอเจนต์ก็มีหลายแบบนะครับบางคนก็ชอบจับบ้านราคาถูกไม่ใช่ว่าบ้านราคาถูกไม่ดีนะแต่ว่าคือช่วงนี้ต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยคือรากหญ้ากำลังซื้อเขาอะลดน้อยลงนะครับเนาะแต่ถ้าช่วงที่เศรษฐกิจดีเนี่ยโอเคล่ะมันก็ขึ้นกันหมดแล้วแหละอันนี้เนาะเช่นสินค้าเนี่ยที่เอเจนต์เนี่ยเขาจับอยู่เนี่ยสินค้ากระแสหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะบางคนไปจับบ้านที่มันไม่สวยแล้วอย่างเงี้ยฮะคือมันไม่ใช่ความต้องการของลูกค้าผมจะยกตัวอย่างก็คือเช่นเหมือนโทรศัพท์ iPhone อย่างเงี้ย iPhone ออกมาใหม่โหคนมันก็ตามเมืองนอกก็ต้องการคือมันมีดีมานด์อยู่แล้วมันมีความต้องการอยู่แล้วอย่างเงี้ยคุณเข้าใจไหมรถยนต์รุ่นใหม่ๆออกมาไฮบริดใช่ไหมฮะรุ่นไฮบริด
อย่างสมมติรถไฟฟ้าทุกวันนี้เป็นอะไรเป็นเทสลาอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอสังหาเช่นเดียวกันนะฮะคือคุณต้องดูกระแสด้วย เพราะว่าทุกวันนี้โลกเราเนี่ยมันถูกพัฒนาขับเคลื่อนเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะถ้าคุณยังจับสินค้าที่ไม่มีความต้องการเนี่ยคุณก็ขายยากนะครับเนาะผมทำอาชีพเอเจนต์ผมจะจับแต่สินค้าที่มันมีความต้องการนะครับโอเคแล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะฝากบอกนะครับว่าในการทำอาชีพในหน้าเนี่ยไม่ว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีเนี่ยเราก็ได้ค่าคอมนะครับค่าคอมก็คือ 3% นะถามว่าดีไม่ดีช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดียอมรับไหมผมยอมรับนะฮะเศรษฐกิจไม่ดีทุกคนไม่ดีเหมือนกันแต่อสังหาก็ยังมีคนซื้อนะครับมันก็อาจจะลดน้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ช่วงที่เศรษฐกิจมันดีกลับมาเฟื่องฟูเนี่ยอสังหาเนี่ยคือจะมีคนซื้อกันมากเลยนะครับคือช่วงน้ำลดเนาะเราก็ยังได้ 3% นะฮะช่วงที่น้ำขึ้นเราก็ได้ 3% แล้วอย่างคืออาชีพในหน้าคือใช้กฎ 20-80 นะฮะอย่างที่ผมชอบพูดเสมอนะกฎ 20เนาะ80 20คือลงทุน20นะครับเนาะอาชีพในหน้าก็คือมีค่าน้ำมันค่ารถค่าอะไรนิดๆหน่อยๆของคุณนั่นแหละคุณไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะคุณทำงานคุณแล้วก็มีทีมงานคุณคน2คนที่นี่คุณก็ทำได้แล้วหรือคุณอาจจะทำคนเดียวคุณก็ยังทำได้ถ้าคุณเป็นคนที่สามารถนะวันแมนโชว์นะได้นะเป็นกำไรคุณแล้วกันนะ 80% นี่ก็คือกำไรคุณก็ต้องคิดต้นทุนด้วยนะว่าคุณจะจับทรัพย์ราคาใหญ่ไหมหรือว่าราคาเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการทำเอเจนต์เนี่ยคุณก็ต้องมีความรู้ในการทำนะครับเนาะโอเควันนี้ก็มาให้ความรู้สั้นๆนะครับก็ยังจะบอกว่าอาชีพที่เอเจนต์เนี่ยยังเป็นอาชีพที่ยังน่าทำนะครับเนาะเพราะทุกวันนี้ผมก็ยังทำอาชีพนี้อยู่ก็ยังสร้างรายได้ให้ผมตลอดนะครับเนาะโอเคครับแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะวันนี้ต้องลาไปก่อนโอเคครับสวัสดีครับ